ลึกลงไปใต้ผิวน้ำในดินแดนที่แสงแดดไม่อาจส่องถึงและแรงดันมหาศาลกดทับทุกสรรพสิ่งที่นั่นมีปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดแปลกประหลาดที่นักวิทยาศาสตร์ขนานนามว่าแอ่งน้ำเกลือมรณะซ่อนตัวอยู่โดยภาพที่เห็นอาจจะดูเหมือนทะเลสาบที่สงบนิ่งอยู่ก้นมหาสมุทรแต่แท้จริงแล้วมันคือกับดักแห่งความตายน้ำในแอ่งนี้มีความเค็มจัดไร้ออกซิเจนและเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตแทบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปลาปูหรือสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่หลงเข้าไปพวกมันจะข้ามเส้นแบ่งระหว่างการมีชีวิตและความตายภายในเวลาไม่กี่วินาทีในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งลงสู่โลกใต้ทะเลลึกเพื่อไปสำรวจแอ่งน้ำเกลือในทะเลแดงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและอ่าวเม็กซิโกดินแดนต้องห้ามที่เต็มไปด้วยความลึกลับอันตรายแต่ก็งดงามและทำหน้าที่เสมือนแคปซูลเวลาธรรมชาติที่บันทึกประวัติศาสตร์ของโลกไว้นับพันปีครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับแอ่งน้ำเกลือใต้ทะเลลึกหรือ Deep Sea Brine Pools เกิดจากการสะสมตัวของสารละลายที่มีความเค็มสูงยิ่งหรือไฮเปอร์ซาไลน์ภายในแอ่งยุบตัวบนพื้นทะเลปัจจุบันเราพบแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีสภาพเช่นนี้เพียง3แห่งบนโลกเท่านั้นได้แก่อ่าวเม็กซิโกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดงแม้จะอยู่ในแหล่งน้ำขนาดใหญ่เหล่านี้แต่แอ่งน้ำเกลือก็ยังถือเป็นสิ่งที่หาได้ยากโดยมีการค้นพบเพียงไม่กี่สิบแห่งรวมกันทั่วโลกและแต่ละแห่งก็มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับท้องทะเลที่มันตั้งอยู่คือมีพื้นที่ตั้งแต่ไม่กี่ร้อยตารางเมตรไปจนถึงไม่กี่ตารางกิโลเมตรเท่านั้นครับด้วยความที่หายากและมีขนาดเล็กแอ่งน้ำเกลือจึงกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างยิ่งในวงการวิทยาศาสตร์เพราะสภาพที่ไร้ออกซิเจนอย่างสมบูรณ์มีค่าความเป็นกรดด่างต่ำและมีความเค็มสูงจัดทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมสุดขั้วที่สิ่งมีชีวิตยังอาศัยอยู่ได้ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับกำเนิดของชีวิตยุคแรกบนโลกหรือแม้แต่เป็นแนวทางในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกครับในบรรดาแหล่งที่พบทั้งหมดทะเลแดงถือเป็นพื้นที่ที่มีแอ่งน้ำเกลือจำนวนมากที่สุดโดยต้นกำเนิดของมันมักจะเชื่อมโยงกับการละลายของชั้นเกลือระเหยหรือ evaporite ใต้ผิวดินซึ่งสะสมตัวอยู่ในบริเวณโครงสร้างแอ่งต่ำระหว่างการก่อตัวของรอยแยกในยุคไมโอซีนซึ่งเป็นช่วงเวลาทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ23ล้านปีก่อนถึง 5.3 ล้านปีก่อนนอกจากนี้การเกิดของแอ่งน้ำเกลือยังเกี่ยวข้องกับช่องระบายความร้อนใต้ทะเลหรือไฮโดรเทอร์มัลเวนต์และการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกอีกด้วยโดยในทะเลแดงเราสามารถแบ่งแอ่งน้ำเกลือออกเป็น2กลุ่มหลักกลุ่มแรกคือแอ่งที่ตั้งอยู่ตามแนวร่องลึกแกนกลางของทะเลที่ความลึกมากกว่า 1,000 เมตรพื้นที่นี้จะมีความร้อนสูงและเต็มไปด้วยพลังงานจากใต้พิภพมีการค้นพบแอ่งในกลุ่มนี้มากกว่า25กลุ่มทุกแห่งอยู่ในสภาวะไร้ออกซิเจนและมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำทะเลรอบข้างที่อุณหภูมิเฉลี่ย 21-22 องศาเซลเซียสตัวอย่างที่ได้รับการศึกษามากที่สุดได้แก่ Atlantis 2 Deep Discovery Deep และ Cambridge Deep ซึ่งบางแห่งอุณหภูมิพุ่งสูงถึง 75 องศาเซลเซียสและเต็มไปด้วยแร่ธาตุโลหะหนักอย่างเหล็กแมงกานีสและสังกะสีส่วนอีกกลุ่มคือแอ่งที่ตั้งอยู่บนไหล่ทวีปชายฝั่งที่ระดับความลึกน้อยกว่า 850 เมตรแอ่งกลุ่มนี้จะเย็นกว่าและมีบริบททางธรณีวิทยาที่ต่างออกไปซึ่งพบเพียง2แห่งเท่านั้นและตั้งอยู่นอกชายฝั่งซาอุดิอาระเบียได้แก่ทูวอลซีฟที่ความลึกประมาณ860เมตรและแอ่งน้ำเกลืออาฟิฟีที่ความลึกประมาณ350เมตรซึ่งมีความพิเศษตรงที่แอ่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นแอ่งน้ำเกลือที่ตื้นที่สุดและอยู่ทางตอนใต้ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบในทะเลแดงเมื่อมองดูผิวเผินแอ่งน้ำเกลือเหล่านี้จะคล้ายกับทะเลสาบใต้น้ำธรรมดาแต่แท้จริงแล้วมันคือมวลน้ำที่มีความเค็มสูงผิดปกติจนมีความหนาแน่นมากและไม่สามารถผสมรวมกับน้ำทะเลรอบข้างได้ภายในนั้นแทบจะไม่มีออกซิเจนหลงเหลืออยู่เลยสำหรับสิ่งมีชีวิตในทะเลแอ่งน้ำเกลือคือกับดักมรณะสัตว์อย่างปลาไหลปูหรือหอยสองฝาที่เผลอว่ายหรือคลานเข้าไป
จะพบว่าร่างกายของมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในพริบตาในน้ำที่ดูนิ่งสงบนี้ไม่มีอากาศให้หายใจและความเค็มที่รุนแรงจะทำให้ระบบประสาทล้มเหลวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะเกิดภาวะสมองขาดออกซิเจนและเสียชีวิตแทบจะทันทีหนึ่งในตัวอย่างที่แสดงความรุนแรงได้ชัดเจนที่สุดคือบริเวณที่เรียกว่าแอ่งนีออมในทะเลแดงที่นี่น้ำมีความเค็มสูงกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง4เท่าอุณหภูมิสูงกว่าน้ำรอบข้างเล็กน้อยและที่อันตรายที่สุดคือระดับออกซิเจนที่ต่ำกว่าน้ำทะเลปกติถึงประมาณ 75% การเปลี่ยนผ่านจากจุดที่มีชีวิตอยู่ได้ไปสู่จุดที่ไร้ออกซิเจนโดยสิ้นเชิงเกิดขึ้นในระยะทางเพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้นทำให้แอ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเขตต้องห้ามทางชีวภาพที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างโลกของสิ่งมีชีวิตและโลกแห่งความตายอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าการตายคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นซากสัตว์ที่จมลงในแอ่งน้ำเกลือกลับไม่เน่าเปื่อยตามกระบวนการธรรมชาติเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษและไร้ออกซิเจนทำให้แบคทีเรียย่อยสลายไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ซากสัตว์จึงถูกคงสภาพไว้ใกล้เคียงกับของเดิมนักวิทยาศาสตร์เคยพบซากปลาไหลและปูที่จมค้างอยู่ในแอ่ง Atlantis Too Deep มานานหลายสิบปีโดยที่สภาพแทบไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับนักธรณีวิทยาทางทะเลแอ่งน้ำเกลือจึงไม่ได้เป็นเพียงสุสานแต่คือแคปซูลเวลาชั้นยอดชั้นตะกอนที่ก้นแอ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะไม่มีสัตว์คอยขุดคุ้ยและไม่มีจุลชีพมารบกวนทุกชั้นตะกอนจึงเปรียบเสมือนสมุดบันทึกของโลกที่ซ่อนอยู่อย่างเงียบงันรอคอยให้มนุษย์มาเปิดอ่านเรื่องราวที่โลกได้บันทึกไว้ด้วยตัวเองถึงแม้แอ่งน้ำเกลือจะอันตรายถึงชีวิตแต่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติคือชีวิตมักจะหาทางอยู่รอดได้เสมอนักวิทยาศาสตร์พบว่ามีจุลชีพอาศัยอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างน้ำเกลือเข้มข้นกับน้ำทะเลปกติซึ่งเป็นจุดที่มีความเข้มข้นของเกลือเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบริเวณนี้จึงเป็นจุดสังเกตสำคัญในการระบุแหล่งกำเนิดของน้ำเกลือที่ไหลมาสะสมในแอ่งโดยสังเกตได้จากตะกอนที่เป็นที่อยู่อาศัยของจุลชีพเหล่านี้ซึ่งจะมีสีสันแตกต่างกันไปตั้งแต่สีเทาเข้มไปจนถึงสีส้มสร้างแนวที่เรียกว่าขอบจุลชีพปรากฏเด่นชัดรอบขอบแอ่งน้ำเกลือผลการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมยืนยันว่าชุมชนจุลชีพเหล่านี้ได้เข้าไปตั้งถิ่นฐานในตะกอนที่อุดมด้วยน้ำเกลือทำให้สีของหินและตะกอนเปลี่ยนไปสีสันที่เราเห็นเกิดจากเม็ดสีหรือพิกเมนต์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกลุ่มอาเคียที่ผลิตสารแคโรทีนอยด์ออกมาเพื่อปกป้องตัวเองจากสภาพแวดล้อมสุดขั้วจึงทำให้บางแอ่งปรากฏเป็นสีส้มแดงส่วนในบางแห่งเช่นแอ่งน้ำเกลือนีออมจุลชีพสร้างชุมชนหนาแน่นจนย้อมพื้นทะเลให้กลายเป็นสีเทาเข้มโดยพวกมันอาศัยอยู่ในตะกอนที่อุดมด้วยน้ำเกลือและแร่ธาตุที่ไหลลงมาจากเนินเขาชายฝั่งนอกจากเรื่องของสีสันแล้วมวลน้ำในบริเวณนี้ยังมีความเค็มสูงกว่าน้ำทะเลปกติถึง 3-8 เท่าส่งผลให้มันมีความหนาแน่นมากจนไม่ยอมผสมกับน้ำรอบข้างปิดกั้นการไหลเวียนอย่างสมบูรณ์และก่อตัวเป็นแอ่งน้ำที่แยกตัวชัดเจนมีขอบเขตคมกริบและนิ่งสนิทราวกับทะเลสาบที่ซ่อนตัวอยู่ก้นทะเลภายในแอ่งมักเต็มไปด้วยก๊าซมีเทนและไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้สามารถนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานได้แม้ในสภาพไร้ออกซิเจนผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์เคมีโดยไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจากแสงอาทิตย์เลยแม้แต่น้อยย้อนกลับไปในปี 2020 ทีมวิจัยได้ค้นพบแอ่งน้ำเกลือแห่งใหม่ในพื้นที่ที่ไม่เคยมีรายงานมาก่อนซึ่งถือเป็นการค้นพบนอกเขตทะเลแดงหลักเป็นครั้งแรกและได้ตั้งชื่อให้ว่าแอ่งน้ำเกลือนีออมการค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างการสำรวจด้วยยานสำรวจใต้น้ำแบบควบคุมระยะไกลหรือ ROV บนเรือสำรวจ Ocean Explorer ในช่วง 5 นาทีสุดท้ายของการดำน้ำที่ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงครับข้อมูลจากการสำรวจระบุว่าแอ่งน้ำเกลือนีออมมีความแตกต่างจากแอ่งอื่นๆในทะเลแดงตรงที่มันตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งใกล้กว่าเจ้าของสถิติเดิมอย่างทวาลชีฟที่ห่างจากฝั่ง 25 กิโลเมตรตำแหน่งที่ตั้งนี้เองทำให้แอ่งน้ำเกลือนีออมสามารถรับตะกอนจากชายฝั่งได้โดยตรงและมีศักยภาพในการทำหน้าที่เป็นคลังข้อมูลบันทึกเหตุการณ์ทางธรรมชาติในอดีตของอ่าวอาคาบาไม่ว่าจะเป็นสึนามิน้ำหลากฉับพลันหรือแผ่นดินไหวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตการจากการตรวจสอบชั้นตะกอนในแอ่งน้ำเกลือนีออมพบว่ามีความหนาที่เกิดจากการสะสมตัวทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปได้ยาวนานกว่า 1,200 ปีโดยปกติแล้วตะกอนจะทับถมกันเพียงครึ่งมิลลิเมตรถึงไม่กี่มิลลิเมตรต่อปี
แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติรุนแรงชั้นตะกอนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนักวิทยาศาสตร์พบว่าทุกๆประมาณ25 ปีจะมีร่องรอยของน้ำหลากฉับพลันจากฝั่งและเมื่อราว500 ปีก่อนมีชั้นตะกอนหนาผิดปกติที่บ่งชี้ถึงเหตุดินถล่มใต้น้ำขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีชั้นตะกอนที่เกิดจากคลื่นสึนามิซึ่งสัมพันธ์กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงเช่นแผ่นดินไหวขนาด 7.3 แมกนิจูดในปี 1995 ที่เคยก่อคลื่นสูงถึง 4 เมตรและจากหลักฐานในชั้นตะกอนเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าสึนามิในพื้นที่นี้อาจมีคาบการเกิดซ้ำทุกๆประมาณ 100 ปีทางด้านนักธรณีวิทยาเบเวอรี่กูดแมนเซอร์นอฟได้เปรียบแอ่งน้ำเกลือเหล่านี้ว่าเป็นความทรงจำของสถานที่เพราะทุกชั้นตะกอนคือหลักฐานของสิ่งที่โลกเคยเผชิญมาไม่ว่าจะเป็นพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเช่นเดียวกับแอ่งน้ำเกลือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและอ่าวเม็กซิโกที่ต่างก็เก็บรักษาบันทึกเหตุการณ์ย้อนหลังไปได้หลายพันปีข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มีค่าแค่เรื่องราวในอดีตแต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจการไหลเวียนของน้ำในมหาสมุทรซึ่งส่งผลต่อระบบภูมิอากาศของโลกทั้งใบและที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือแอ่งน้ำเกลือยังเป็นเสมือนห้องทดลองธรรมชาติสำหรับการศึกษาสภาพแวดล้อมนอกโลกเพราะสภาพที่ไร้ออกซิเจนและความเค็มจัดของที่นี่มีความคล้ายคลึงกับสภาพที่อาจซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวดาวอังคารหรือในมหาสมุทรใต้เปลือกน้ำแข็งของดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีอีกด้วย